Good morning all shareholders สวัสดีครับผู้ถือหุ้นทุกท่านขณะนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกาครับเป็นเวลาประชุมที่ได้กำหนดไว้ในหนังสือเสร็จประชุมด้วยข้อบังคับและบทบัญญัติมาตรา 104 ของพระราชบัญญัติบริษัทจำกัดมหาชนพ.ศ. 2535 กำหนดให้ประธานกรรมการของบริษัททำหน้าที่เป็นประธานที่แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตรายงานว่าในการประชุมคราวนี้จะดำเนินการเป็นภาษาไทยเท่านั้นครับเพื่อที่จะให้การประชุมรวดเร็วนะครับการประชุมเป็นปัจจุบันผมขอผู้การแนะนำตัวให้ที่ประชุมทราบครับผมนายสมชายอิสระดำรงประธานตำแหน่งกรรมการบริษัทและจะเป็นผู้ดำเนินการประชุมประจำปีผู้ถือหุ้นครั้งที่62นี้ณเวลานี้ผมขอแจ้งให้ผู้ถือทราบว่ามีที่ผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมด้วยตนเองและด้วยการมอบสัญญารวมทั้งสิ้นจำนวน50 ท่านที่เป็นและจำนวนหุ้น 37,405,713 หุ้นครับคิดเป็นร้อยละ 86.59 ของจำนวนหุ้นที่ได้ออกและจำหน่ายทั้งหมดซึ่งตามบทบัญญัติของกฎหมายเขามีผู้ถือหุ้นไม่ว่าด้วยตนเองหรือด้วยการมอบสัญชาติไม่น้อยกว่า25 คนและหุ้นรวมกันไม่น้อยกว่า1 ใน 3หุ้นที่ได้ออกและจำหน่ายแล้วซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าครบองค์ประชุมจึงขอเปิดการประชุมประจำปีสามัญประจำปีผู้ถือหุ้นครั้งที่62เลยครับในการประชุมครั้งนี้ผมขอแนะนำกรรมการที่เข้าร่วมประชุมนี้กรรมการบริหารมีทั้งหมด4 ท่านนะครับท่านที่ 1 กรรมการผู้จัดการคุณอาจารย์ปีจะเป็นผู้ชี้ขาดนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการคุณสุภชัยพนิชผู้จัดการนะครับคุณนัทวิลาคริสโตเชคผู้จัดการโรงงานและผู้จัดการสินค้าส่วนกรรมการอิสระและดำรงกรรมการตรวจสอบ3 ท่านครับคุณวรินทร์เพื่อนันประธานกรรมการตรวจสอบคุณเจษฎีวัฒน์กรรมการตรวจสอบครับคุณโทนี่เอกโคยเอกกรรมการตรวจสอบตอนนี้ยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่สามารถเข้าร่วมได้กรรมการบริหารความเสี่ยง3 ท่านครับคุณวิบูลย์เนื้ออาหารครับคุณเซยุกิโคยเกะไม่มาประชุมนะครับคุณสารณีมาตรีกรรมการบริหารความเสี่ยงครับกรรมการที่ไม่ใช่กรรมการบริหาร2 ท่านครับเรื่องบอลมาประชุมและคุณพัฒวิทย์เทวชินะครับไม่สามารถเข้าร่วมประชุมครับอยู่ในประเทศญี่ปุ่นสุดท้ายกรรมการอิสระและประธานกรรมการนะครับผมสมชายอิสระครับนอกจากนี้แล้วทางองค์กรได้เชิญผู้สอบบัญชีของบริษัทคือคุณปิยะที่นาตั้งเด่นครับจากบริษัท KPMG ส่วนผู้บริหารที่เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ก็คือคุณเกรดานะครับผู้บริหารสูงสุดสายบัญชีและการเงินครับคุณทางที่โชคทำสเตทครับผู้จัดการสายบัญชีและการเงินครับคุณทรงชัยสมบัตินะผู้จัดการบริษัทครับคุณสราวุฒิสุภาผู้จัดการแผนกเทคโนโลยีและสุดท้ายนะครับผู้จัดการแผนกกฎหมายและเอกสารคุณปีบุตรนะครับและเพื่อให้การประชุมเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายนะครับจึงขอเชิญคุณปีบุตรอาจารย์บุตรในการวิจารณ์บริษัทเป็นผู้อธิบายขั้นตอนในการเก็บตัวแทนในการดำเนินการขั้นตอนที่ดูหุ้นในการประชุมที่สภาอย่างนี้ครับครับสวัสดีครับก่อนอื่นผมขอชี้แจงเกี่ยวกับระเบียบขั้นตอนการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับทั้งในส่วนของการลงคะแนนเสียงและการนับคะแนนเสียงตลอดจนสิทธิของท่านผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมการประชุมโดยประธานจะเป็นผู้เรียกให้ผู้ถือหุ้นลงมติ
และตามระเบียบวาระการประชุมทีละวาระเพื่อให้ผู้ถือหุ้นที่มาด้วยตนเองและมาโดยการรับมอบฉันทะจะได้ลงคะแนนเสียงในการลงคะแนนเสียงขอให้ท่านผู้ถือหุ้นทำเครื่องหมายกากบาทนะครับลงในใบคะแนนเสียงในช่องที่ท่านประสงค์ซึ่งจะมีอยู่3ช่องคือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงโดยกากบาทเพียงช่องเดียวหากกากบาท2ช่องหรือมีมากกว่านั้นจะถือว่าเป็นบัตรเสียนะครับสำหรับท่านผู้ถือหุ้นที่มาถึงที่ประชุมหลังจากที่การประชุมได้เริ่มไปแล้วท่านผู้ถือหุ้นนั้นยังคงมีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเข้าร่วมการประชุมนับตั้งแต่วาระที่ท่านได้เริ่มเข้าการประชุมแล้วเท่านั้นไม่สามารถออกเสียงย้อนหลังในวาระที่ได้ผ่านการพิจารณาไปแล้วนะครับการนับคะแนนเสียงในที่ประชุมจะทำการนับตามวาระการประชุมทีละวาระตามบัตรลงคะแนนเสียงที่ท่านผู้ถือหุ้นได้ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ของบริษัทรวมกับคะแนนเสียงของผู้รับมอบฉันทะซึ่งได้มีการบันทึกรายละเอียดของผู้รับมอบฉันทะเอาไว้แล้วเจ้าหน้าที่จะทำการประมวลผลโดยเอาคะแนนเสียงของท่านผู้ถือหุ้นที่ไม่เห็นด้วยและที่งดออกเสียงหากออกจากคะแนนเสียงทั้งหมดของที่ประชุมในแต่ละระเบียบวาระและรายงานให้ผู้ถือหุ้นทราบในส่วนของคำถามในแต่วาระการประชุมนั้นทางบริษัทได้จัดเตรียมกระดาษเพื่อให้ท่านผู้ถือหุ้นได้เขียนคำถามและส่งกระดาษคำถามให้กับเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทเพื่อความรวดเร็วและลดการสัมผัสป้องกันการแพร่เชื้อตามมาตรการของภาครัฐนะครับเพื่อความโปร่งใสและความถูกต้องของบริษัทตามกฎหมายนะครับของขั้นตอนการนับคะแนนบริษัทขอเรียนเชิญผู้สอบทีมของบริษัทคือผู้มีอธิการการเงินไทยเป็นพยานตรวจสอบการนับคะแนนเสียงในแต่ละวาระเพื่อความโปร่งใสและปฏิบัติการของกฎหมายนะครับต้องจากนั้นผมยังขออาสาสมัครจากผู้เข้าร่วมประชุม2ท่านนะครับเพื่อร่วมเป็นสัญญาในการดำเนินงานให้มีความโปร่งใสและถูกต้องครับท่านที่1นะครับคุณรัชนีอีกหน้าพันนะครับขอบคุณครับท่านที่2ครับคุณยุพานะครับหน้าสีเองครับนะครับขอบคุณมากครับก็เราจะเริ่มวาระที่1กันเลยนะครับวาระที่1พิจารณารับรองรายงานการประชุมใหญ่สามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่61ซึ่งประชุมเมื่อวันที่20 เมษายน 2564ตามที่ได้ส่งสำเนารายงานไปให้ผู้ถือหุ้นพร้อมกับหนังสือเสนอผู้ถือหุ้นนะครับรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นฉบับนี้ได้มีการนำส่งให้กับตลาดสมาชิกประเทศไทยเมื่อวันที่5 พฤษภาคม 2564และได้แสดงรายละเอียดไว้ในเว็บไซต์บริษัทซึ่งที่ผ่านมาไม่มีผู้ถือหุ้นใดโต้แย้งหรือค้านรายงานประชุมนะครับจึงขอให้ผู้ถือหุ้นออกเสียงลงคะแนนในวาระนี้ขออนุญาตนะครับในการลงคะแนนเสียงขอให้ใช้บัตรลงคะแนนเสียงวาระที่1นะครับกากบาทเพียง1ช่องในช่องที่ท่านประสงค์จะลงนามนะครับก็คือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือว่างดออกเสียงนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วกรุณาชูมือขึ้นเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปเก็บครับ Please use the ballot agenda 1 and please vote by X mark only in one box that you propose to vote. Agree, disagree, or abstain. ปุ๋ยครับปุ๋ยด้านหลังยังมีอยู่ครับด้านหลังยังมีด้านหลังอีกครับมีผู้ถือหุ้นท่านใดที่ยังไม่ได้ลงคะแนนเสียงไหมครับช่วยขอตรงนายกมือด้วยครับเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับแต่เพื่อให้เป็นเกิดความรวดเร็วในการประชุมนะครับและการประชุมสามารถดำเนินให้เสร็จสิ้นภายในเวลาที่กำหนดผมจึงขอเสนอให้พิจารณาในวาระบางก่อนนะครับเมื่อมีการลงรับคะแนนในวาระที่เสร็จแล้วจึง
าระที่2นะครับท่านพิจารณารับทราบรายงานของคณะกรรมการเกี่ยวกับการดำเนินงานของบริษัทประจำปี2564ในวาระนี้คุณทัศนีเป็นผู้ชี้ขาดการผู้รายงานประกอบการปี2564 I would like to summarize the company's operation results for the fiscal year 2021 that coronavirus pandemic has not finished yet. Thailand's GDP increased 1.6% from previous year, which is minus 6.1%. This year expected to be even better. Not only the conflict between the United States and China, but also Ukraine war makes more difficult situation in the world. The result of ALUCON year 2021 was another good year for the company, more revenue and more profit. It is the first time that our cylinder factory makes over 700 million candle tubes. The performance of ALUCON during the year 2021 was total revenue increased 18% from 5,072 million baht to 5,972 million baht. Scrap sales increased 26% because of higher aluminum ingot price. Net profit after tax increased 5% from 669 million baht to 704 million baht. Total production of aluminum candle tubes increased 10% from 640 million units to 701 million units. Although aluminum candle can was reduced by 6%. Slag production increased 1% from 35,550 tons to 35,839 tons. During the year, we have 59 employees got coronavirus positive. Fortunately, nobody got serious effects. Since we did not have big cluster in our company, our operation was not disturbed by any big troubles. The current year, we can manage the disease because of most employees got booster vaccination and the company's strict preventive measures. The number of employees comparing to previous year is 58 people reduced to 1,197 people. Comparing to the end of 2014, it was 1,536 people, 339 people reduced, which is 22% reduction, making better revenue per employee. This is not caused only from the consolidation of the two plants, Samron and Sriracha City, making less people available, but also our employees' big efforts. In 2021, our people made quite a good job on productivity and scrap rates improvements, making the production cost of can and tubes reduced 10%. I would like to express my sincere appreciation to our employees. ALUCON business environment this year is very tough. Aluminum ingot price is historically high I have ever experienced. Moreover, Ukraine war makes the price even more fluctuating. All material cost, energy cost, and transportation cost, all prices rise sharply. Consequently, we need to increase our product price. Nevertheless, it is not easy. Capital investment minimizes as previous years. This year, we will install more solar panels for 2 more factory buildings, becoming totally 5 buildings install solar panels by the end of this year. The solar panel project is, of course, not only good for environment, but also saving energy cost. Even the difficult environment,
ALUCON produces eco-friendly products for people to get more comfortable life. We will continue to develop and never stop improving our productivity to reach the highest of our valuable customer satisfaction. Thank you all stakeholders for supporting ALUCON. Please continue to support the company for the years to come as always. Thank you. ในส่วนของรายงานกรรมการผู้จัดการนะครับท่านได้รายงานว่าการระบาดของเชื้อโรคไวรัสยังคงอยู่ในส่วนตัวเลขของ GDP ของประเทศไทยนั้นปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.6 ซึ่งดีกว่าปีที่ผ่านมาที่ติดลบอยู่ที่ร้อยละ 6.1 อย่างไรก็ตามสถานการณ์โลกยังคงตึงเครียดไม่เพียงแต่แค่ในเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศจีนเท่านั้นแต่ยังมาจากสถานการณ์สงครามยูเครนอีกด้วยการดำเนินธุรกิจของALUCONในปี 2564 อยู่ในเกณฑ์ที่ดีบริษัทมีรายได้และกำไรเพิ่มมากขึ้นและเป็นครั้งแรกที่โรงงานศรีราชาสามารถผลิตหลอดและกระป๋องอลูมิเนียมได้มากกว่า 700 ล้านชิ้นโดยบริษัทมีรายรับเพิ่มขึ้นร้อยละ 18 จากจำนวน 5,072 ล้านเป็น 5,972 ล้านบาทโดยมียอดขายเหรียญอลูมิเนียมเพิ่มขึ้นร้อยละ 26 เนื่องจากราคาแท่งอลูมิเนียมที่สูงขึ้นมีผลกำไรสุทธิหลังหักภาษีเพิ่มขึ้นร้อยละ 5 จากเดิม 669 ล้านบาทเพิ่มขึ้นเป็น 704 ล้านบาทมีผลผลิตหลอดและกระป๋องอลูมิเนียมเพิ่มขึ้นร้อยละ 10 จากเดิม 640 ล้านชิ้นเพิ่มขึ้นเป็น 701 ล้านชิ้นแม้ว่ากระป๋องอลูมิเนียมแอโรโซลจะลดลงร้อยละ 6 ก็ตามผลผลิตของเหรียญอลูมิเนียมก็เพิ่มขึ้นร้อยละ 1 จากเดิม 35,550 ตันเพิ่มเป็น 35,839 ตันในช่วงปีที่ผ่านมามีพนักงานจำนวน 55 คนติดเชื้อโคโรนาไวรัสแต่ไม่มีใครมีอาการรุนแรงบริษัทจึงไม่มีกลุ่มของผู้ติดเชื้อที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของบริษัทในปีนี้บริษัทสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคได้เป็นอย่างดีเพราะบริษัทมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคที่เข้มงวดและพนักงานส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนกระตุ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันมีจำนวนพนักงานลดลงจำนวน 58 คนเหลือ 1,197 คนเมื่อเปรียบเทียบกับปี 2557 ที่มีพนักงานถึง 1,536 คนจนถึงปัจจุบันพนักงานลดลง 339 คนคิดเป็นร้อยละ 22 ส่งผลให้ยอดรายได้ต่อหัวของพนักงานเพิ่มขึ้นสาเหตุหลักไม่ได้มาจากการควบรวมฐานการผลิตระหว่างโรงงานสำโรงและศรีราชาเพียงอย่างเดียวแต่มาจากความมุ่งมั่นและความพยายามของพนักงานในการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตและลดอัตราของเสียที่ดียิ่งขึ้นในปี 2564 พนักงานสามารถพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานและลดอัตราของเสียได้ในระดับที่น่าพอใจส่งผลให้ต้นทุนการผลิตหลอดและกระป๋องลดลงร้อยละ 10 ผมขอขอบคุณพนักงานทุกท่านอย่างจริงใจครับในปีนี้ปัจจัยภายนอกยังคงส่งผลให้การดำเนินธุรกิจของบริษัทเป็นไปอย่างยากลำบากเช่นราคาแท่งอลูมิเนียมที่ปรับสูงขึ้นอย่างมากเป็นประวัติการณ์อีกทั้งสถานการณ์สงครามยูเครนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ราคาแท่งอลูมิเนียมที่มีความผันผวนมากขึ้นค่าใช้จ่ายทุกส่วนปรับสูงขึ้นอย่างมากทั้งราคาวัตถุดิบทุกประเภทราคาเชื้อเพลิงและราคาค่าขนส่งจึงทำให้บริษัทมีความจำเป็นต้องปรับราคาบรรจุภัณฑ์ให้สูงขึ้นจำนวนเงินลงทุนของบริษัทจะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในปีนี้บริษัทมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้นอีก 2 อาคารการผลิตส่งผลให้ภายในปลายปี 2565 บริษัทจะมีอาคารผลิตที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์รวมทั้งหมด 5 อาคารซึ่งโครงการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นี้มีผลดีต่อสิ่งแวดล้อมและยังช่วยลดค่าใช้จ่ายของพลังงานเชื้อเพลิงได้อีกด้วยถึงแม้ว่าปัจจัยภายนอกจะสร้างความยากลำบากต่างๆแต่บริษัทยังคงมุ่งมั่นในการผลิตและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้บริโภคและเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้รับความพึงพอใจอย่างสูงสุดผมขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ายังคงได้รับการสนับสนุนALUCONจากทุกท่านต่อไปส่วนในเรื่องของนโยบายต่อต้านคอร์รัปชันขอเรียนให้ทราบว่า
บริษัทอลูคอนได้มีการประกาศใช้นโยบายต่อต้านคอร์รัปชันและมีคู่มือมาตรการต่อต้านคอร์รัปชันและจะเข้าร่วมโครงการแนวร่วมปฏิบัติตามภาคเอกชนในการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันของ TAC ครับ ขอรายงานผลของการลงคะแนนในวาระที่ 1นะครับมีผู้ถือหุ้น53 ท่านออกเสียงเห็นด้วยนะครับ37,455,815หรือว่า 100% นะครับหรือว่าต้องตรงกันวาระที่ 1ขออนุญาตไปที่วาระที่ 3นะครับพิจารณาอนุมัติงบการเงินได้แก่แสดงฐานะการเงินงบกำไรการทุนแบบเสร็จในวันที่31 ธันวาคม 2564สำหรับวาระนี้ผมขอเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้บริหารสูงสุดในที่และการเงินครับชี้แจงรายละเอียด สวัสดีค่ะดิฉันขอเรียนให้ที่ประชุมผู้ถือหุ้นทราบถึงงบการเงินซึ่งประกอบด้วยงบแสดงฐานะทางการเงินและงบกำไรขาดทุนแบบเบ็ดเสร็จของบริษัทสิ้นสุดณวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ซึ่งได้รับการตรวจสอบโดยผู้สอบบัญชีรับอนุญาตและได้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการตรวจสอบแล้ว ตามที่ปรากฏในรายงานประจำปีหมวดงบการเงินหน้า 84 ถึง 138 สำหรับฉบับภาษาไทยและหน้า 89 ถึง 128 สำหรับฉบับภาษาอังกฤษนะคะขอพูดถึงเฉพาะ financial highlight ซึ่งเป็นตัวหลักๆนะคะในปีที่ผ่านมา 2565 หรือปี 2021 นะคะจะเห็นว่า total asset เราเพิ่มขึ้นนะคะ 5% จาก 7,143 จาก 6,799 ล้านนะคะเป็น 7,143 ล้านค่ะในขณะที่หนี้สินรวมก็เพิ่มขึ้น 5.8% เช่นเดียวกันค่ะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นรวมเพิ่มขึ้น 4.95% นะคะโดยภาพรวมแล้วจากที่ท่านตีพอร์ตไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะว่า revenue รายได้รวมเพิ่มขึ้น 17.75% จากปี 2020 นะคะรายจ่ายเพิ่มขึ้น 19.98% ทำให้มีกำไรก่อนภาษีเงินได้เพิ่มขึ้น 6.32% และกำไรสุทธินะคะจาก669 ล้านเป็น 704 ล้านบาทถือเป็น 5.26% และกำไรสุทธิต่อหุ้นจาก 15.49 บาทต่อหุ้นเป็น 16.30 บาทต่อหุ้นเพิ่มขึ้น 5.23% ค่ะมาดูถึงรายได้รวมของบริษัทนะคะจะเห็นว่ารายได้รวมเนี่ยประกอบด้วยรายได้จากการขายสินค้ากำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนและรายได้อื่นๆซึ่งประกอบด้วยการรายได้จากการขายเศษวัสดุที่เหลือจากการผลิตนะคะรายได้จากการขายจะเพิ่มขึ้นจาก 4,928 ล้านเป็น 5,712 ล้านนะคะในขณะที่เศรษฐกิจมีการผันผวนเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนทำให้ปีที่ผ่านมามีอัตรากำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนประมาณ 92 ล้านบาทนะคะในทางกลับกันถึงแม้ว่ารายได้อื่นๆจากการขายเศษวัสดุจะเห็นว่าเราเพิ่มขึ้นด้วยจำนวนที่ไม่มากนักแม้ว่ามี production จะเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องมาจากว่ามีเศษวัสดุคงเหลือของเราลดลงในขณะที่ราคาขายเศษวัสดุเพิ่มขึ้นจะเห็นว่าด้วยอัตราส่วนก็ไม่ได้เพิ่มมากนะคะมาแยกถึงรายได้หลักนะคะของหลอดและกระป๋องและเหรียญนะคะจะเห็นว่าในขณะที่หลอดและกระป๋องจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากปี 2020 8.79% ในเหรียญนะคะจะเพิ่มขึ้นถึง 25.44% เนื่อง25.66% เนื่องมาจากราคาขายของเหรียญนะคะเป็นไปตามกลไกของตลาดซึ่งในปีที่ผ่านมาราคาขายของอลูมิเนียม
ขึ้นสูงค่ะทำให้โดยภาพรวมรายได้รวมของบริษัทจะเพิ่มขึ้น 15.93% ค่ะสำหรับคำอธิบายและการวิเคราะห์ฐานะทางการเงินและผลการดำเนินงานนะคะสามารถดูได้จากหน้า 29 ถึง 36 ในแบบ 56-1 วันรีพอร์ตสำหรับฉบับภาษาไทยและหน้า 30 ถึงหน้า 37 สำหรับฉบับภาษาอังกฤษค่ะขอบคุณครับสำหรับตอนนี้มีคำถามครับ ครับถ้าไม่มีคำถามนะครับขออนุญาตลงคะแนนเสียงนะครับ โดยใช้บัตรลงคะแนนเสียงวาระที่ 3 นะครับลงคะแนนเสียงด้วยการกากบาทนะครับลงในช่องเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงช่องใดช่องหนึ่งเพียงช่องเดียวเท่านั้นนะครับ Please use the ballot agenda 3 or voting on this agenda agree or disagree or abstain vote ถ้าเรียบร้อยแล้วกรุณายกมือด้วยนะครับเจ้าหน้าที่จะได้เดินเข้าไปเก็บบัตรลงคะแนนเสียงของท่านนะครับมีผู้ถือหุ้นท่านใดยังไม่ได้ส่งบัตรลงคะแนนไหมครับด้านหลังมี1 ท่านนะครับช่วยกรุณาหยิบด้วยครับขอบคุณครับ ครับ ขออนุญาตไปที่วาระที่ 4 นะครับพิจารณามาตรการจัดสรรกำไรในรอบปี2564นะครับในตอนนี้เราเกิดคุณอะไรมีชิ้นครับประกาศการรายงานในเรื่องการครับ From the operations result of the year ended 31st December 2021, the company reported a net profit in amount of 704,218,218 bahts. The board of directors of the company has considered and is of the view that legal reserve of the company has been met the legal requirement, so that the company has enough profit to pay the dividend, and the proposed dividend is appropriate for its remaining strong capital funds to accommodate continuous growth and business expansion. Then, the company proposes the meeting to consider the record date for the right of shareholders to receive the dividend is scheduled on 5th May 2020, and the dividend payment is scheduled on 17th May 2022. จากผลการดำเนินงานในรอบปีบัญชีสิ้นสุดณวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับบริษัทมีกำไรสุทธิเป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น 704,218,218 บาทซึ่งคณะกรรมการของบริษัทพิจารณาแล้วเห็นว่าบริษัทมีการจัดสรรกำไรเป็นทุนสำรองตามกฎหมายครบถ้วนแล้วและบริษัทมีกำไรมากเพียงพอในการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นของบริษัทโดยยังคงมีความสามารถในการขยายกิจการได้อย่างต่อเนื่องดังนั้นจึงขอให้ที่ประชุมทำการพิจารณาอนุมัติวันกำหนดสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นในการรับเงินปันผลเป็นวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 และกำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 And the company wishes to propose the meeting to approve the dividend of 10 bahts per share, as being paid 8.33 bahts per share from the normal profit and 1.67 bahts per share from BOI tax exemption profit portion. This is non-tax credit portion. The withholding tax is 0.83 bahts per share. The total of dividend is
431,999,860 of which is comprised with the dividend policy being provided to you together with the invitation to this meeting already. นอกจากนี้บริษัทขอให้ที่ประชุมพิจารณาอนุมัติการจ่ายเงินปันผลในอัตราหุ้นละ10 บาทซึ่งแบ่งเป็นจำนวน 8.33 บาทจ่ายจากกำไรสุทธิที่ไม่ได้รับการยกเว้นภาษีและจำนวน1.67 บาทจ่ายจากกำไรสุทธิที่ได้รับการยกเว้นภาษีจากสิทธิประโยชน์ส่งเสริมการลงทุน BOI โดยมีภาษีหักหน้าที่จ่ายรวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น83 สตางค์โดยจำนวนเงินปันผลที่จ่ายทั้งหมดเป็นจำนวน 431,999,860 บาทโดยอัตราการจ่ายเงินปันผลของบริษัทนั้นเป็นไปตามนโยบายในการจ่ายเงินปันผลของบริษัทตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับของบริษัทและได้มีการส่งให้กับทางผู้ถือหุ้นในหนังสือเชิญประชุมเรียบร้อยแล้วครับ With regard to the detail of dividend payment record for 5 years, here is the details. ซึ่งในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับการจ่ายปันผลย้อนหลัง5 ปีมีตามดังนี้ครับในปี 2560 ก็รายละเอียดตามที่เห็นนะครับก็คือมีการจ่ายเงินปันผล 11 บาทจากร้อยละ 60.63 ของกำไรสุทธิ 2561 จ่ายเงินปันผลจำนวน 10 บาทต่อหุ้นในอัตรากำไรสุทธิ 60.63 ปี 2562 มีการจ่ายเงินปันผล 7.50 บาทจากร้อยละ 60.89 ของกำไรสุทธิ ในปี 2563 มีการจ่ายเงินปันผล 10 บาทต่อหุ้นคิดเป็นร้อยละ 64.57 ของกำไรสุทธิและในปี 2564 มีการกำหนดจ่ายเงินปันผลที่10 บาทต่อหุ้นคิดเป็นกำไรร้อยละ 61.34 จากกำไรสุทธิครับครับผมในวาระนี้มีคำถามอะไรครับไม่มีก็ขอเชิญอยู่คะแนนนะครับในวาระนี้ถ้าไม่มีการคำถามนะครับขออนุญาตลงคะแนนเสียงโดยใช้บัตรลงคะแนนเสียงวาระที่ 4 นะครับลงคะแนนเสียงโดยการกากบาทในช่องใดช่องหนึ่งนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วกรุณายกมือขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่เดินเข้าที่เก็บบัตรลงคะแนนเสียงท่านนะครับ Please use the ballot agenda for voting on this agendaในขณะเดียวกันผมขอรายงานสรุปผลการนับบัตรคะแนนเสียงของวาระที่ 3 นะครับผู้ถือหุ้น 56 ท่านเห็นด้วยนะครับ 100% นะครับ 31,400,000 ท่าน 5,838 มีผู้ถือหุ้นท่านใดไม่ได้ลงคะแนนเสียงและส่งบัตรลงคะแนนเสียงให้กับเจ้าหน้าที่ไหมครับช่วยกรุณายกมือด้วยครับไม่มีนะครับขอบคุณมากครับลงคะแนนเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับขอไปที่วาระที่ 5 นะครับที่เดินทางมาการตั้งกรรมการเข้าดำรงตำแหน่งแทนกรรมการซึ่งถูกกำหนดของตามวาระในวาระนี้เพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติกฎหมายและข้อบังคับข้อที่ 14 ของบริษัทซึ่งกำหนดว่าในทุกปีกรรมการบริษัทจะต้องพ้นจากตำแหน่งเป็นจำนวนอย่างน้อย1 บาทเป็นอัตราถ้าจำนวนกรรมการแต่งออกให้เป็นสัดส่วนไม่ได้ก็ให้ออกให้จำนวนที่ใกล้เคียงกับ7/3ของกรรมการที่ต้องพ้นจากตำแหน่งโดยกรรมการที่อยู่ในตำแหน่งนั้นที่สุดเป็นผู้ถูกแต่งตำแหน่งแต่อาจจะได้รับเลือกให้การเข้ามาตัวแต่แต่งได้ตามปีนี้กรรมการผู้ซึ่งจะถูกกำหนดต้องออกครบตามวาระที่จำนวนทั้ง10 ท่านครับท่านที่ 1คุณกระจายกิจที่นะครับท่านที่ 2คุณสายมีมาจะดีท่านที่ 3คุณบริพรและท่านที่ 4คือท่านบริกิโดยเอกครับกรรมการ
ลงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งและด้วยกรรมการ3ท่านเป็นผู้มีส่วนได้เสียงในวาระนี้จึงขอไม่ออกเสียงในวาระนี้นะครับ การพิจารณาตามวาระนี้ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทได้มีความเห็นโดยไม่รวมถึงกรรมการซึ่งเป็นผู้กำหนดของสารวัตรว่ากรรมการทั้ง4ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและให้ความเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อกรรมการการดำเนินงานของบริษัทและเป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้นดังนั้นคณะกรรมการบริษัทขอเสนอให้ที่ประชุมผู้ถือหุ้นทำการพิจารณาหรือว่าเสนอชื่อให้กับเข้าดำรงตำแหน่งครั้งหนึ่งครั้งนี้รายละเอียดของกรรมการทั้ง4ท่านปรากฏตามเอกสารแนบใน5ของหนังสือเดินประชุมผมขอให้ที่ประชุมดำเนินการพิจารณาเลือกตั้งกรรมการเป็นรายบุคคลนะครับ มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามขออนุญาตลงคะแนนเสียงเป็นรายบุคคลนะครับ โดยเริ่มจากท่านแรกนะครับ คุณทาคาอากิทาเคอุชินะครับ ขอลงคะแนนเสียงโดยใช้บัตรลงคะแนนเสียงในวาระที่ 5.1 นะครับ ลงคะแนนเสียงโดยการโหวตด้วยการกระบาดนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่จะเดินเข้าไปเก็บครับ For this time we vote on the election of Mr. Takaki Takeuchi as the director by using the ballot agenda pick point 1. Yep. Please vote by F1 and return to our staff. มีผู้ถือหุ้นท่านใดยังไม่ได้ส่งบัตรลงคะแนนเสียงในวาระที่ 5.1 ไหมครับ ยกมือด้วยนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ผมขออนุญาตไปลงคะแนนเสียงในวาระที่ 5.2 เป็นการเลือกตั้งคุณสารินีมาตานีนะครับ ในการเป็นกรรมการอีกวาระหนึ่ง ขอใช้บัตรลงคะแนนเสียงในวาระที่ 5.2 นะครับ ลงคะแนนเสียงโดยการทำเครื่องหมายกากบาทในช่องนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกรุณายกขึ้นเพื่อเจ้าหน้าที่จะเดินเข้าไปเก็บในวาระ 5.2 นะครับ มีท่านใดยังไม่ได้ส่งไหมครับ ช่วยกรุณายกด้วยครับในวาระที่ 5.2 มีผู้ถือหุ้นท่านใดยังไม่ได้ส่งไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาตไปที่วาระที่ 5.3 นะครับ การเลือกตั้งคุณวรินทร์พรเอื้อนันท์ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการอีก1 วาระนะครับ ขออนุญาตใช้บัตรลงคะแนนเสียงวาระที่ 5.3 นะครับในการลงคะแนนเสียงครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกรุณายกมือขึ้นนะครับ ขอบัตรลงคะแนนให้เจ้าหน้าที่ได้เก็บด้วยครับ Please use the ballot 5.G for voting on this time. มีท่านใดไหมครับวาระที่ 5.3 กรุณายกมือขึ้นไหมครับเจ้าหน้าที่ปุ๋ยครับด้านขวามีน้องปุ๋ยครับด้านขวามี1 ท่านครับในวาระที่ 5.3 เรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่มีท่านใดยังไม่ส่งนะครับ ผมขออนุญาตไปที่วาระที่ 4 นะครับ ในการเลือกตั้งคุณโทชิยุกิโคอิเกะดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการอีก1 วาระครับ ขออนุญาตใช้บัตรลงคะแนนเสียงในวาระที่ 5.4 ครับ ลงคะแนนเสียงในการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือของงดออกเสียงนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกรุณายกมือขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บบัตรลงคะแนนเสียงของท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ ในวาระที่ 5.4 นะครับ มีท่านใดยังไม่ได้ส่งไหมครับผิดครับท่านใดยังไม่ได้เก็บผิดด้านหลังมีไหมครับ ยังมี1 ท่านนะครับครับผมขอรายงานผลการนับคะแนนเสียงวาระที่ 4 นะครับผู้ถือหุ้น 57 ท่านนะครับ 37,454,844 เสียงเท่ากับเห็นด้วย 100% นะครับก็เราบอกนะ
I would like to inform the meeting that from the company's board of directors consideration on the amount of the remuneration for the directors and subcommittees for the year 2022. They refer to the database of remuneration for directors for the listed companies in the year 2020, which was prepared by Thai Institute of Directors in association with Stock Exchange of Taiwan, being used as reference by listed companies in paying remuneration to their directors. In the section regarding director remuneration for each business sector, and including the consideration on their experience, role, and scope of duties and responsibilities, as well as expected benefits from each director at the rate of appropriate and par with comparable companies in the manufacturing industry. ในวาระนี้คณะกรรมการของบริษัทได้ทำการพิจารณาโดยใช้ฐานข้อมูลของค่าตอบแทนกรรมการจากบริษัทจดทะเบียนในปี 2563 ซึ่งจัดทำโดยสถาบันกรรมการไทยร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยใช้เป็นฐานข้อมูลในการอ้างอิงในการกำหนดค่าตอบแทนกรรมการในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ใกล้เคียงกันนะครับโดยคำนึงถึงความเหมาะสมเกี่ยวกับประเภทธุรกิจรวมถึงการพิจารณาค่าตอบแทนตามความเหมาะสมกับประสบการณ์บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบรวมถึงผลประกอบการในปีที่ผ่านมาก็ดำเนินการไปได้ด้วยดีครับ Because of remunerations set for the directors and subcommittees has been approved by the last annual general meeting, and the board has considered and deemed it appropriate to use the remuneration same as last year for directors and subcommittees as follows. เนื่องจากค่าตอบแทนที่ได้รับอนุมัติในปีที่ผ่านมาทางคณะกรรมการเห็นสมควรให้ใช้อัตราเดิมต่อไปอีก1 ปีนะครับจึงเสนออัตราค่าตอบแทนของกรรมการและกรรมการชุดย่อยดังนี้ครับ Chairman of Board of Directors, 650,000 baht per annum. Directors, 400,000 baht per person per annum. Chairperson of Audit Committee, 300,000 baht per annum. Audit Committee, 250,000 baht per person per annum. Chairman of Risk Management Committee, 50,000 baht per meeting. Risk Management Committee, 30,000 baht per meeting. ประธานกรรมการจำนวน 650,000 บาทต่อปีค่าตอบแทนของกรรมการจำนวน 400,000 บาทต่อคนต่อปีค่าตอบแทนสำหรับประธานคณะกรรมการตรวจสอบจำนวน 300,000 บาทต่อปีค่าตอบแทนสำหรับกรรมการตรวจสอบจำนวน 250,000 บาทต่อคนต่อปีค่าตอบแทนสำหรับประธานคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงจำนวน 50,000 บาทต่อครั้งการประชุมและค่าตอบแทนสำหรับคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงจำนวน 30,000 บาทต่อครั้งประชุมครับไม่ทราบว่าในกรณีนี้มีคำถามไหมครับผมท่านผู้รู้มีท่านใดจะสอบถามไหมครับถ้าไม่มีการสอบถามนะครับผมขออนุญาตในการลงคะแนนเสียงนะครับโดยใช้บัตรลงคะแนนเสียงในวาระที่ 6 ลงคะแนนเสียงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงนะครับ For this agenda please use ballot agenda tick for voting agree disagree or abstain your voteเมื่อลงคะแนนเสียงเรียบร้อยแล้วกรุณายกมือขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บนะครับมีผู้ถือหุ้นท่านใดที่ยังไม่ได้ส่งบัตรลงคะแนนเสียงไหมครับไม่มีนะครับอนุญาตรายงานคะแนนเสียงวาระที่ 5.1 นะครับของคุณนักเอกนะครับ50ท่านเห็นด้วยนะครับ31,300,534 1ท่านงดออกเสียงนะครับ9,000 เสียงนะครับ
งให้คุณจะเป็นสิทธิ์ในการต่อไปครับวาระที่ 52 นะครับการนับคะแนนของผู้ที่ทำคดีนะครับ55 ท่านนะครับ37 ล้าน158,644 เสียง99.34เห็นด้วยนะครับ1 เสียง 2,200 คะแนนนะครับไม่เห็นด้วยนะครับ1 ท่าน 245 ล้านรวมทั้งสิ้น57 ท่าน37 ล้าน4,554,414 นะครับว่าที่ประชุมมีมติเสียงข้างมากแต่งตั้งให้คุณสรณีมันจะมีเป็นกรรมการบริษัทนะครับวาระที่ 53 นะครับ55 ท่าน31 ล้าน 255,544 เสียง59.59% เห็นด้วยนะครับ2 ท่านนะครับ 154,300 เสียงนะครับสิ้น51 ท่าน7 ล้าน 7,554,414 นะครับถือว่าที่ประชุมมีมติเสียงข้างมากนะครับแต่งตั้งคุณผู้ริหารเพื่อให้เป็นกรรมการบริษัทครับวาระที่ 54 นะครับแต่งตั้งนายสุชินทรีโอเคนะครับ57 ท่าน37 ล้าน 7,554,844 เสียงนะครับ100%เห็นด้วยเพราะที่ประชุมมีมติเสียงข้างมากแต่งตั้งเป็นกรรมการบริษัทต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวท่านผู้ถือหุ้นยกมือไม่ทราบมีคำถามอะไรครับ ดิฉันสุภาพร พระราชนิกุลค่ะ ตัวแทนจากสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยนะคะ ในวาระที่ 5.3 และ 5.4 นะคะ ดิฉันลงคะแนนเสียงไม่เห็นด้วย เนื่องจากเป็นกรรมการอิสระที่เกิน 9 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นคะแนนเสียงเป็นศูนย์หมดขอคัดค้านค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้กรรมการที่คุณประกาศตั้งแต่แรก ครับ เดี๋ยวเราตรวจสอบให้ครับ ขอบคุณครับที่ชี้แนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมดูเช็คดูว่าผิดพลาดตรงไหนนะครับผมขออนุญาตไปที่วาระต่อไปนะครับวาระที่ 7 นะครับพิจารณาอนุมัติแต่งตั้งผู้สอบปีสำหรับรอบปีสิ้นสุดเดือนธันวาคม 2565 ครับและการกำหนดค่าตอบแทนผู้สอบที่ขอให้ท่านผู้ถือหุ้นกรุณาพิจารณาเอกสารเนี่ยหมายเลข 7 นะครับในเวลานี้ขอเรียนเชิญเรียนขอเชิญนะครับประธานการตรวจสอบเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดในการตรวจสอบครับ เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายและข้อบังคับของบริษัทในเรื่องของการแต่งตั้งผู้สอบบัญชีของบริษัทและการกำหนดค่าตอบแทนของผู้สอบบัญชีสำหรับรอบปีบัญชีสิ้นสุดณวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ซึ่งคณะกรรมการตรวจสอบได้พิจารณาและเสนอให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งผู้ตรวจสอบบัญชีจากบริษัท KPMG ภูมิชัยสอบบัญชีจำกัดดังมีรายงานดังต่อไปนี้ค่ะ 1. คุณปิยธิดาตั้งเด่นชัยอนุญาตเลขที่ 11766 และหรือคุณสุเมฆแจ้งสามสีใบอนุญาตเลขที่ 9362 และหรือคุณบัณฑิตตั้งภากรใบอนุญาตเลขที่ 8509 เป็นผู้สอบบัญชีของบริษัทประจำปีบัญชีสิ้นสุดณวันที่ 31 ธันวาคม 2565 โดยให้คุณใดคนหนึ่งเป็นผู้ทำการตรวจสอบและแสดงความเห็นต่องบการเงินของบริษัทรวมทั้งคณะกรรมการตรวจสอบของบริษัทได้พิจารณาเสนอให้ความเห็นชอบต่อที่ประชุมคณะกรรมการของบริษัทใน
ค่าตอบแทนของผู้สอบบัญชีประจำปี 2565 เป็นเงิน 1,190,000 บาทจึงขอให้ที่ประชุมทำการพิจารณาอนุมัติทั้งนี้ผู้สอบบัญชีที่เสนอวันนี้ผู้สอบบัญชีที่เสนอวันนี้ได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการตรวจสอบภายใต้คุณสมบัติคุณภาพประสิทธิภาพและค่าตอบแทนที่เหมาะสมผู้สอบบัญชีที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเหมาะสมที่จะเป็นผู้สอบบัญชีของบริษัทก็เป็นผู้มีความรู้มีชื่อเสียงได้อยู่ในรายชื่อที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์รายละเอียดของค่าตอบแทนผู้สอบบัญชีใน5 ปีย้อนหลังตามที่แสดงอยู่ในจอภาพปีนี้ค่าตอบแทนได้เพิ่มขึ้นจากค่าตอบแทนที่เก็บเมื่อปีที่แล้วและเมื่อเปรียบเทียบกับสำนักงานตรวจสอบบัญชีอื่นแล้วก็เห็นว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับการบริการที่ได้รับการขอบคุณค่ะ ครับในวาระนี้มีผู้ถือหุ้นท่านใดจะสอบถามไหมครับถ้าไม่มีผมขออนุญาตให้ลงคะแนนเสียงโดยใช้บัตรลงคะแนนเสียงในวาระที่ 7 นะครับในการลงคะแนนเสียงโหวตวาระนี้ครับเมื่อเรียบร้อยแล้วกรุณายกมือเพื่อให้เจ้าหน้าที่ลงเข้าไปเก็บบัตรลงคะแนนเสียงของท่านด้วยครับ ผมขอรายงานสรุปผลการนับลงคะแนนเสียงในวาระที่ 6 ก่อนนะครับผลของคณะกรรมการคะแนนเสียงวาระที่ 6 นะครับการออกแทน57 ท่าน 37 ล้าน 4 แสน 58,444 เห็นด้วยนะครับ 100% นะครับผมขออนุญาตแก้ไขนะครับที่มีท่านผู้ออกเสียงนะครับสำหรับวาระที่ 53 54 นะครับขอนะครับแล้วก็ต้องขอประกาศนะครับวาระที่ 53 นะครับ 54 ท่าน 37 ล้าน 256,394 เสียงนะครับ 99.59% เห็นด้วยนะครับ 1 ท่าน 150 เสียงไม่เห็นด้วย 2 ท่าน 101,54,300 เสียงงดออกเสียงนะครับเป็นผู้ทั้งหมด 57 ท่านเสียง 37 ล้าน 458,144 นะครับเสียงก็ต้องการเสียง ส่วนวาระที่ 54 เช่นกันนะครับ 56 ท่าน 37 ล้าน 456,994 เสียงนะครับเห็นด้วย 1 ท่าน 150 เสียงไม่เห็นด้วยนะครับรวมเป็น 57 ท่าน 37 ล้าน 458,444 นะครับเรียบร้อยนะครับก็สำหรับวาระสุดท้ายนะครับวาระที่ 8 พิจารณาวาระอื่นๆนะครับวันนี้มีคำถามเข้ามานะครับก็จะขออนุญาตตอบคำถามทุกท่าน
question is, how many tons of slabs, aluminum slabs, are we producing per year? Actually, last year already, we informed to you, we produced 35,839 tons, which is 1% better than previous year. And our record, biggest record is year 2018, 41,037 tons we produced. This is the quantity of what we have been using aluminum. So almost same amount of aluminum ingot we are buying from outside, then producing slab and making cans and tubes. So next question is, this year, could you please expect how profit will be grows up? As I mentioned that, this year, our material cost, freight cost, energy cost, the big thing is aluminum ingot price increased a lot. So, of course, we are trying to reduce the fixed cost, but the variable cost have been increasing, and we try to transfer those price increases to our customers, but cannot achieve such 100% transfer to our customers is almost impossible, and sometimes it's not in time. So this year, of course, because of aluminum ingot or everything more expensive than previous year, means that our sales will be very positive, really positive. However, profit is negative. I'm sorry about that. However, let's see. Thailand. Okay. Our sales, 3/4 of our sales, about 75% is export sales, 25% local sales. So if Thai baht got weaker, means our profit positive. So far, Thai baht this year is not bad. So some good news and some bad news. Yeah, so that's the first year we have. Then the next question is, this year, please explain the revenue, profit, and benefit. Once moving the production from ANC to Sri Lanka. So we've already transferred our old production lines for producing aluminum tubes in Samoan plant, Sabado Bangkok, transferred to Sri Lanka, and the consolidation finished. So what happened is, less people can produce same quantity or even more quantity we can produce. So that means so I already mentioned that our employees made a good job. 10% of cans and tubes production cost reduced last year compared with the previous year. That is the biggest thing is this consolidation, because aluminum tube production cost reduced a lot. Okay,
depends on markup 10 bodies, also reduced a little bit. But the biggest thing is aluminum tube cost reduction, production cost reduction. And okay. So revenue, of course, I've already mentioned that, are very strong this year because of the ingot price up. Any other things? Okay, so next question. The question is, this year, is there a new customer in any zone? This year, we have some new customers, but not big ones I expected. What can I say? As you know, the Ukraine war, this made some bad effects for our company. Okay, oil price up, gas price up. The ingot price, aluminum ingot price up. But yeah, the other side, the good thing is okay. In Russia, the name of Alex is okay. They produce aluminum slugs, aluminum leather cans, and the filling by themselves, and they are exporting the product to Asia, and we lost some business. But because of the war, so no more buying from Russia, so we can get some business back. So some not issues, and we developed the bottle cans for beer. So recently we got new products for Rio beer, and maybe you can see at the market. And I enjoy the beer. This year is a little bit different content, craft beer type. And, yeah, please try to drink it. The question is, how many ratios are selling to Japan? So, okay, we are selling to Japan about one quarter, I should say, one quarter means about 25%. Our sales in Japanese yen is 21% we have of total sales. This means if Taiwan is stronger than Japanese yen, our sales go lower and the profit go lower. Unfortunately, this year Japanese yen is one of the weakest currency, so this is not good news. Taiwan is not strong, but Japanese yen much weaker. Another question is main material cost or other products, the cost increase, how to manage it to maintain the profit in next year? Yeah, please let me know how to get a good profit like this situation. So, okay. We are trying to, of course, we are trying to making our profit maximum, but time to time we have lucky or unlucky. So sometimes we hedge currency, or we can hedge aluminum ingot by taking advantage of the future market. However, sometimes market is not very kind. So usually aluminum ingot price, future price is higher than the spot price, so-called contango. So contango time, we cannot hedge because like 1 year from now, ingot price is 5% more expensive today. So we don't have any bank loan, so we have to better buy
aluminum ingot and keep 1 year, then use it, means only the 0.5% interest rate was on. But if we fix the price of the ingot, means it automatically 5% more expensive than the existing price. So we are not hedging time to time. The price of ingot, future ingot price is much cheaper, so-called backwardation. At that time, we are thinking about hedging the aluminum ingot, and we did sometimes, and very succeeded with that. But unfortunately, today, future price is a little bit cheaper than today's price. But in February, aluminum ingot price, food is the new record high in history, over 4,000 bahts, because of Russian attack Ukraine. Then unfortunately, Russia, there is a big aluminum company. The name is Rusal. Rusal is one of the biggest aluminum smelters in the world, and exploring a lot to outside of Russia. And even we are using a little bit. This year we were, before Ukraine war, aluminum ingot was expected demand is stronger than supply side. So ingot price already last year up. Then Ukraine war, like kind of panic over 4,000. Then, but now what happened is because of the war, or maybe United States increased the interest rate so rapidly, then depressed the economy in the world. Then the ingot price today is $3,250 or so, coming down a little bit, back to normal. But so anyway, unfortunately, we are not hedging aluminum ingot, but our stock of ingot is about 8,000, is almost 3 months quantity we keep. So the managing the profit is very difficult, but our first priority is we produce our aluminum slab for producing cans and tubes. So first priority is keeping the enough quantity of aluminum ingot. Even Russian ingot is not available, still we can keep on the production. This is the first priority, and we have been doing. But the second priority is price. Price is okay. Of course, going up means revenue more because our certain customer paying higher price. But unfortunately, cans and tubes, customers for cans and tubes, they cannot, pay all about half. Pricing cost increase, maybe half they can pay. We suffer half, something like that. So unfortunately, we don't have the good managed skill for keeping profit like this time. But we try to minimize that. So I've already mentioned that. We are trying to reduce the fixed cost. We have been reducing the fixed cost, and the number of employees is much less than before. So our people working more, and our people per employees as revenue is much bigger than before. So that's, but variable cost price is up. This depress our profit, unfortunately. The question is, inventory level have increased by 80% year on year. Can you please elaborate on that reasons why? So I've already mentioned that. Because of the Russian movement, it is very little bit risky this year, and aluminum ingot sometimes not enough in the world, and it is very difficult to acquire ingot. So last year, our ingot quantity is much more than the previous year.
that makes that 80% year-on-year inventory level up. This is for trying to keep continue as we are operating for our production. Okay, next question is. What is the answer? Okay, so the next one. What do you see in the direction? The question, what do you see to be the direction on deglobalization and the impact to ALUCON? Okay. Deglobalization is not a good movement for our business because 75% of our sales from export business. So we prefer free trade and very cheap freight cost, and products move very freely. Deglobalization, because of like Russia, so many companies have a factory in Russia, but they cannot continue to operate and they cannot export. And look, today some companies worried about Chinese. Even Russia is very dangerous to having business in the country, but also some people start to think about the Chinese business. Also, sometimes very difficult, and we can see Shanghai now lockdown already longer than 1 month, and cannot release that. I mean, when they get back to normal, nobody knows. So, and sometimes the operation is not very reliable. Always we can get the spare part from China or something, a little bit risky. So somewhat, many companies now thinking how to manage their supplying chain, and so deglobalization sometimes happen. But something, because of Russia, China, a little bit risky, then we can get some more business. But some companies, domestic operation, refer to importing materials. So some negative impact for us. But anyway, unfortunately, deglobalization is negative thing for us. Yeah. So that's it. The last question is given the strong cash position and the finance health, can we expect a higher payout ratio in the future? Fortunately, ALUCON, we don't have any bank loan. So like this difficult time, our company very strong enough for survive. But the question is, can we increase the dividend policy or something? Today, we have our dividend policy, 50 to 70% of that profit. So we did, until up to 4-5 years ago, we always doing about 50, just a little bit over the 50% dividend. Because we have we have a lot of, we needed more money for investing.
But fortunately or unfortunately, these years we didn't have any big investment. So we have enough cash in hand. So what should we do? Well, these years, sometimes we are between 50%, 70%, but like this year, we are our dividend percentage is over 60% of our profit. So almost 70% we will do that if profit is not good. So dividend policy, I like to keep 50 to 70%, but more than 60% we will do the dividend. Is that what very likely to happen? So our directors should discuss about the dividend every time. Thank you very much our managing director ขอบคุณนะครับทางผู้การครับผมขออนุญาตรายงานสรุปการนับคะแนนเสียงของวาระที่7นะครับ57ท่านนะครับ37ล้าน4แสน58,844เสียงนะครับก็เสร็จเห็นด้วยนะครับสำหรับวาระที่7ก็เราก็ครบทั้ง8วาระนะครับขออนุญาตขอบคุณผู้ถือหุ้นทุกท่านนะครับที่สละเวลามาดูนะครับทำให้การประชุมเราสำเร็จร่วมไปด้วยดีนะครับก็เลยขอการปิดการประชุมวันนี้นะครับขอบคุณครับ ครับ